สวัสดีครับพี่น้องครับพ่อบอกเองดำพาเราะมือนี่ภาพพี่น้องมาถึงอำเภอผู้พานจังหวัดสกลนครครับพี่น้องได้ยินข่าวว่าบักเขียบออกแล้ว แม่น ว้า เขียบ ไงแม่ขออนุญาตติดไม่จังหน่อยนะโอ้ยพี่น้อง มีผู้สัมภาษณ์แทน สายบ้านไหนนี่ว่าพี่สู้พี่น้องฟังในนี่บ้านเขานี่ บ้านตอนบ้านไม้ อำเภอ มีบ้านไม้อำเภอผู้พานจ้า จังหวัดสกลนครเนาะ สกลนคร ของเฮาบักเขียบยังแม่นี่บักเขียบยัง มา นี่ เขียบหนังจ้า บักเขียบหนังเนาะ จ้า ของดีอำเภอผู้พานเฮาเป็นบ่ แมน อันนี้ขายกิโลเท่าไหร่นี่น้อยๆขอรอคิด แค่ ได้จัง น้อ สิ ยคอรอแคแลนี่นั่นขายโลละ60 ลูกพวกเป็นว่าโบเสียบได้พี่น้องหน่วยหน่อยให้เสียบมันว่าแม่ แมนค่ะ โอ้เบางนี่นี่ ไผมาซื้อกับซิมได้เด้อค่ะ โอ้อันนี้เขาเอิ้นพันธุ์หยังแม่ มาเขียบหนัง บักเขียบหนังนี่เด้อันสีทองนี่เด้เป็นหยังนี่ อันนั้นมาเขียบสีทองจ้ะ บักเขียบหนังสีทองพี่น้อง แม่น โอ้ยเอาโลจักบาทมันต่างกันบ่นี่โลซ้ำกัน10 ขีดซ้ำกันเบิดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะโลเท่าไหร่ โลละ60ค่ะ โลละ60แม่นเบิดนี่โลละ60 บาทเบิด ซุ่มใหญ่ๆเนี่ยก็จะขาย70 2โล3โล200 70 บาทถ้า3 โล 200 ลด ถ้าน้อยลงมาเนี่ยก็60 บาท จ้า ปาดใส่อันใดมันพอกินเนี่ยใส่เบิ่งเนี่ยสองซีเบิ่งจักหน่อยเนี่ยบ่ดูโอ้ยคุณยายเบิ่ง ซิมหน่อยๆล่ะหน่วยใหญ่มันสิลุกขึ้น ว้าโอ้ยคุณ จ้า ปาดนี่โลละ ซิมได้ค่ะซิมได้ 10 บาทพี่น้องเด้อ หวานบ่คะ บอกสิว่าต้องมันหวานจนแหกคอหมดแล้วพี่น้องเอ้ย รับประกันไม่ ขายมา หน จะ อน ปีแล้วเนี่ย โอ้ยขายก็แต่ลูกบ่ทันละเกิด จนลูกเป็นผู้สาว จนลูกได้ล้านแล้ว คุณน่ะไปรีอยู่ข้างหลังพี่น้องญาติเฮาสัมภาษณ์ให้คุณยายสัมภาษณ์รถเพิ่นว่าข่อยยังบ่แต่งหน้ามาให้สัมภาษณ์เพิ่นว่ากระทางเนาะมันคุณยายงามกว่าให้คุณยายสัมภาษณ์ โอ้ยแม่นความ ปลูกเองอยู่บ่บ่สู้พี่น้องฟังได้ปลูกเองบ่หรือว่า อันนี้รับเข้ามาจ้า อันที่บ้านเฮานี่ปลูกเนาะ แม่น เฮามีหน้าที่ขายเพราะว่าเฮือนเฮาติดถนน แม่นค่ะ เบิ่งเอารถพี่น้องพุ่นเบิ่งลูกสาวเราอยากออกกล้องแล้วพี่น้อง อันนี้เด้คุณพ่อบ่นี่ ผู้พ่อจะซื้อไปขายดอกกันนี่ พ่อจะไปขายใส่ ขายเขาวงครับ โอ้มารับเพิ่น แม่นๆๆ ไปขาย ไปขาย อันนี้มารับก็แต่เพิ่น แม่น ขาย มารับน้ำนองน้ำลูกสาวนี่แหละ โอ้เพิ่นนี่พี่น้องเบิ่งได้เครื่องขายทรงพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ขายทั้งทรง นะครับ ทั้ นี่ ทร ของดี ทั้ เมืองสกลนครอำเภอภูพาน แม่นๆ นะครับฝากพี่น้องด้วยครับเด้อผ่านไปผ่านมาครับนี่ถนนหลักของเมืองสกลนครไปเมืองกาฬสินธุ์ครับพี่น้องเด้อนะครับอยู่บ้านยังก่อนนะแม่ บ้านใหม่ บ้านไม้อำเภอภูพาน ไม่พัฒนา นะครับบ้านใหม่อำเภอภูพานก็สิมี2ข้างทางถนนนี่แหละพี่น้องเด้อนะครับอุดหนุนให้สกลนครอำเภอภูพานครับเอามื้อนี้ไอ้ดินดำรายงานขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่สำคัญอย่าลืมแวะซื้อนะพี่น้องเด้อแซ่บๆเพิ่นเลยให้กินหน่วยบักใหญ่นึง เอ้าขอบคุณครับ